Alright everyone, let's get started. So, today's seminar is on posture. ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงท่าทางก็คือท่าทางที่เหมือนกับว่าเรารู้อยู่แล้วแหละเราก็มีท่าทางของเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราจะมีวิธีการจัดการยังไงกับมันนะคะวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันค่ะ So, all of the stuff we're going to be talking about today is based on the work by a reputable doctor named Dr. Karo Isajan. เขาเป็นเหมือนกับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแบบว่าวิจัยท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Karo Isajan. That's right. So, first of all, let's talk about what posture is. Posture is formally defined as the structural alignment of the body. ก็คือเขาบอกว่าก็คือเขาให้คำจำกัดความของคำว่า posture ก่อนนะคะ posture ก็คืออะไร posture คือจริงๆก็คือท่าทางของเรานั่นแหละก็คือโครงสร้างของการแบบว่าการอยู่ของร่างกายของเรา So, one of the most important things to keep in mind when thinking about posture is that gravity is constantly pulling our body down 24/7 at all times. ก็คือสิ่งที่มีผลต่อท่าทางของเราคืออะไรก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อร่างกายของเราตลอด 24 ชั่วโมงเป็นเวลา 7 วันก็คือตลอดเวลานั่นเองทุกอย่างมันจะดึงเราลงไปข้างล่าง So, with that in mind, there's constantly pressure on your spine and your joints because of gravity. ก็คือเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันไม่ได้ดึงเราลงเฉพาะหน้าเหี่ยวอย่างเดียวนะฮะมันดึงกระดูกเราลงด้วยค่ะก็คือมันจะเป็นแรงที่กระทำต่อทั้งกระดูกแล้วก็ข้อต่อของเราไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูกสันหลังหรือว่าข้อต่อต่างๆที่มีอยู่ในร่างกาย So, this detrimental force, its effectiveness and its damaging effects vary depending on what position your body is in. ก็คือเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนี่เองที่เป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีผลต่อส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะก็คือเวลาที่เราทำท่าทางต่างๆท่าทางต่างกันเนี่ยก็จะมีผลกระทำต่อกระดูกและข้อที่ต่างกันไป For example, a lot of us like to text on the phone. So one of the common bad positions is when you have your neck forward texting. ก็คือเขาบอกว่าเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์อะค่ะมันก็จะมีแรงกระทำต่อกระดูกข้อต่อที่คอของเราก็คือพอเราก้มมาปุ๊บเนี่ยแรงโน้มถ่วงก็จะกดลงไปก็จะทำให้กระดูกต้นคอของเราเนี่ยทำงานมากกว่าที่เราทำท่าปกติ So, of all the positions that we're commonly in throughout the day, the worst position for your posture and for your overall health is sitting. ก็คือเขาบอกว่าท่าที่มีเขาเรียกอะไรมีผลต่อร่างกายของเรามากที่สุดก็คือท่านั่งเนี่ยมันจะมีแรงกระทำต่อกระดูกสันหลังมากที่สุด So, ideally, if everything was perfect, we would be moving constantly. So constantly standing, constantly walking around throughout the day. That would be the best for our spine and our joints. ก็คือเขาบอกว่าก็คือเราจะต้องเหมือนกับว่ามีการเคลื่อนไหวที่แบบว่ามั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือไม่ว่าเราจะทำท่าไหนก็ตามเนี่ยก็คือเราควรจะอยู่ในท่าทางที่มั่นคงเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีแรงกระทำต่อข้อหรือว่าข้อต่อของเราที่แบบว่ามากเกินกว่าที่จำเป็น Unfortunately, that's just not possible, especially for those of us that work at a desk. So, we sit all the time, especially we sit when we're eating, we sit when we're driving, we sit at work, and
we also sit at home. ก็คือเขาบอกว่าท่านั่งเนี่ยมันก็คือมันก็จะเหมือนกับว่าทำลายร่างกายเราไปเรื่อยๆแล้วโดยเฉพาะเราจะใช้ท่านั่งเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าเราจะนั่งรับประทานอาหารขับรถเราก็ต้องนั่งนะคะทำงานเราก็ต้องนั่งหรือว่าแม้แต่อยู่บ้านดูทีวีเราก็ต้องนั่งเหมือนกัน So, เราควรเปลี่ยนเป็นนอนใช่ไหม a recent study in America found that the average American sits for 13 hours out of the day. ก็คือเขาบอกว่าในประเทศอเมริกาเนี่ยคนอเมริกันใช้เวลานั่งในหนึ่งวันเนี่ยคือ13 ชั่วโมงโดยเฉลี่ย So, according to Dr. Isajan, the most effective ways to reduce the bad effects of sitting are these, which we'll go through. ก็คือเขาบอกว่าการนั่งเนี่ยก็คือมันให้เอฟเฟกต์ที่ดีแต่ว่าก็คือดร.คาร์โรเนี่ยแกบอกว่าก็คือมันมีวิธีต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยลดผลกระทบที่เกิดจากการกระทำโดยที่เรานั่งอยู่เนี่ยโดยการทำอะไรบ้าง The first one is switching to a standing desk at work. So the desk is elevated up high and you're doing your work from a standing position. คือเขาบอกว่าเวลาทำงานเนี่ยยืนดีกว่านั่งค่ะเขาบอกว่าควรที่จะแบบว่าเหมือนกับให้โต๊ะทำงานสูงๆแล้วเรายืนทำงาน This is starting to become popular in America, but I understand for most people this is not possible at work or they don't want to be standing all the time. ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของงานวิจัยหรือว่าเป็นเรื่องของประเทศเขาเรียกอะไรโดยทางทฤษฎีแต่จริงๆแล้วอ่ะใครจะยืนทำงานได้ทั้งวันวะ So, if you don't have a standing desk, what can you do? เขาถามว่าถ้าไม่มีโต๊ะแบบยืนทำงานเราจะทำไง So, the top recommended thing to do is to make sure you get up and move every 30 minutes. ก็คือเขาบอกว่าเวลานั่งอยู่เนี่ยก็นั่งไปสัก30 นาทีคือเราควรจะลุกขึ้นแล้วเราก็ควรจะเคลื่อนไหวไปอย่างอื่นลุกไปเมาส์กับเพื่อนเข้าห้องน้ำอะไรก็ว่ากันไป Now, it's important to note that you don't have to go run a mile or run a 5K run every time you get up. It can be something as simple as just standing up, stretching around, moving the body a little bit, sitting back down. ก็คือเขาบอกว่าทุกๆ30 นาทีที่บอกว่าต้องให้เปลี่ยนให้แบบว่าไปทำอย่างลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นเนี่ยคือไม่ใช่ว่าแบบต้องพีคสุดขนาดที่ว่าคุณต้องลุกไปวิ่งเป็นกิโลหรือว่าคุณจะต้องแบบว่าไปออกกำลังกายให้เยอะๆแค่แบบว่าเราลุกขึ้นแล้วเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อบิดขี้เกียจพวกนี้นั่นแล้วก็กลับไปนั่งตามเดิมนะคะหัวหน้าจะได้ไม่ด่านะคะ Okay. So the next important step is prioritizing posture. So making sure that you're keeping a good, solid posture all the time while you're sitting. And we're going to go through that in a minute. ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราควรที่จะจัดท่านั่งให้ถูกต้องเวลาที่เรานั่งเนี่ยเราควรจะเหมือนกับว่าจัดท่าทางของตัวเองให้อยู่ในท่านั่งที่ถูกต้องแล้วก็มีผลกระทบต่อกระดูกและข้อเราให้น้อยที่สุด And the last thing is performing self-maintenance on the body through stretches. ก็คือเขาบอกว่าให้เหมือนกับว่ามีการดูแลตัวเองซ่อมแซมคือจริงๆถ้าแปลตามศัพท์จริงๆมันคือซ่อมแซมตัวเองก็คือมันเหมือนกับว่าเราก็จะต้องมีการดูแลรักษาร่างกายของเราเองแล้วเราเดี๋ยวเขาจะบอกต่อไปว่ามันจะทำยังไง And at the end of the seminar, we're going to go through some great stretches that you can do on your own if you sit a lot during the day. ก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวพอช่วงท้ายของสัมมนาเขาจะบอกวิธี
we're going to be talking about prioritizing posture. ก็คือต่อไปเขาจะพูดถึงเรื่องของการจัดท่านั่งการจัดท่าทางเวลานั่งของเรา I'm going to bring patient up here to demonstrate what good posture looks like. Okay. So, first step is to bring your feet hip width and facing forward. ก็คือเขาบอกว่าขั้นแรกนะคะให้วางเท้ากว้างเท่าสะโพกของเราแล้วก็คือหน้าเท้านะคะก็คือเอาเท้าเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้าก็คือทำเท้าตรงๆนะคะแล้วก็กว้างเท่ากับสะโพกของตัวเอง The next step is to squeeze your glutes, which sets your pelvis into position and stabilizes your lower back. ก็คือยิงตูดจ้ะรูทก็คือตูดจ้ะก็คือเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยก็คือสควีซกล้ามเนื้อตรงก้นนะคะรูทก็คือกล้ามอีตรงใหญ่ๆตรงตูดเนี่ยค่ะOkay. แล้วก็ pelvis ก็คือกระดูกเชิงกรานนะคะก็คือให้กระดูกเชิงกรานเนี่ยอยู่ในท่าที่แบบว่าก็คือเรายืนแล้วให้รู้สึกว่ากระดูกเชิงกรานมั่นคงแล้วก็ก้นเรารู้สึกว่าแบบเราจะทำก้นเราขึ้นมานิดนึง All right. The next step is to tighten your abs. When you tighten your abs, it allows your trunk to support the weight that your spine is taking. ก็คือพอเราเกร็งหน้าท้องนะคะกล้ามเนื้อที่พุงเราอ่ะมันก็จะไปซัพพอร์ตกระดูกสันหลังสังเกตไหมอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะคือคนที่มีพุงเยอะๆมันจะปวดหลังเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อที่พุงมันดึงกระดูกสันหลังให้โค้งเฮ้ยจริงอันนี้ไม่ได้หลอก So, normally, if you're not tight here, normally your spine is being compressed by the force of gravity. By flexing the abs, you're relieving some of the tension that your spine is taking. ก็คือเขาอธิบายว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เกร็งหน้าท้องเนี่ยกระดูกสันหลังเรามันเป็นข้อๆอย่างนี้ใช่ป่ะก็คือกระดูกสันหลังมันก็จะแบบไม่มีอะไรซัพพอร์ตมันก็จะถูกกดก็จะถูกกดแรงที่กระทำต่อกระดูกสันหลังก็จะเยอะกว่าถ้าเราเกร็งหน้าท้องช่วยแรงตรงนี้มันก็จะน้อยมันก็จะกระดูกสันหลังเราก็จะเหมือนกับว่าผ่อนคลายโดนปวดน้อยลง And just a quick note, the worst position for your spine is a C shape, like ก็ this. คือเขาบอกว่าถ้านั่งหลังงอแบบเป็นตัว C อย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะแย่เพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าทำให้กระดูกสันหลังเราเนี่ยใช่ทำให้กระดูกสันหลังโค้งแล้วเราก็จะปวดเพราะว่าอย่างพวกที่เป็นพวกหมอนรองกระดูกอักเสบหรืออะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะนั่งแบบเนี้ยโค้งหลังแล้วหมอนรองกระดูกมันจะเป็นแบบอยู่ข้างในนะแล้วกระดูกมันจะอยู่เนี้ยคือพอเราโค้งปุ๊บนึงโค้งเนี่ยอีด้านนึงมันจะบีบอีด้านนึงมันจะยันแล้วหมอนรองกระดูกมันก็จะปิ้นแปลกออกมาข้างนอกก็คือก็จะเป็นไอ้พวกหมอนรองกระดูกอักเสบหรือว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนลักษณะเนี้ยค่ะ So, just 2 notes off of that point, that C shape. Number 1, that's why we're always telling you to keep your back straight in CrossFit and not to round the back. ก็คือเขาบอกว่าพยายามตั้งสติแล้วให้เราเนี่ยนึกเสมอว่าให้หลังเราตรงๆเพราะว่าถ้าหลังเราเป็นตัว C ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังมันจะมีสูงก็คือพยายามนะคะตั้งสติหลังตรงๆไว้ค่ะ And number 2, if you think about it, this is one of the main reasons that sitting is so bad. Because often when we're sitting, we have a rounded back. ก็คือไม่ว่าจะยืนหรือว่าจะนั่งก็คือให้หลังตรงๆไว้ก็คือข้อ2ที่เขาบอกก็คือว่าเวลานั่งก็ให้เหมือนกับว่าให้นึกอยู่ตลอดว่าให้หลังเราตรงๆไว้อย่านั่งหลังงออย่านั่งหลังโค้ง Okay, so next step. Come back up. So, yes, good feet, good glutes, abs.
shoulders back and down. ก็คือต่อไปนะคะก็คือเท้าเราตรงดีแล้วใช่ไหมคะกระดูกเชิงกรานเราตรงดีแล้วหลังเราตรงดีแล้วเขาบอกว่าให้เราเอาไหล่ไปข้างหลังแต่ว่าไม่ใช่ยืดไปอย่างนี้นะคะเอาไหล่ไปในโพซิชันของมันให้อยู่ในหลุมของมันนะให้อยู่ในหลุมของข้อมันก็คือให้อยู่ในซ็อกเก็ตมันแค่เนี้ยพอแล้วให้อยู่ในซอกของมันนะคะไม่ใช่Okay, and the last step is to push your chin back to center your head over your shoulders. ก็คือเขาบอกว่าอันสุดท้ายก็คือให้ดันคางไปข้างหลังดันคางไปแค่ไหนให้แค่คอมันตรงแล้วก็ให้คางเราเนี่ยอยู่ตรงกับอก All right, thank you, Jason. So, one note on that last point. For every inch that your head is forward off of the correct position, you are adding 4 kilos of weight to your spine. เขาบอกว่าทุกๆ1 นิ้วที่กระดูกคอเราเนี่ยเคลื่อนไปจากตำแหน่งที่ตรงของมัน4 กิโลจะถ่วงลงไปจ้ะใช่ก็คือแรงกระทำจากแรงถ่วงเนี่ยจะถ่วงลงไปที่กระดูกสันหลังเรา4 กิโลกรัม So, this is what we're going to do. We're all going to stand up. We're all going to make sure we're standing in front of something that we can sit down on. ให้ไปยืนข้างหน้าที่เรานั่งได้อะค่ะVIP ได้ค่ะ Okay, now we're going to follow along. Step 1, feet hip width facing forward. ก็คือเท้าตรงนะคะกว้างเท่าสะโพกนะคะวางเท้าตรงแล้วก็กว้างเท่าสะโพก Okay, step 2, flex the glutes. All right, step 3, tighten the abs. กระแบบพุงค่ะกระแบบพุงเก่งตัวกระแบบพุงค่ะ Step 4, shoulders back ไหล and ไป down. ข้างหลังนะคะไหลไปข้างหลังแล้วก็ปล่อยลงมากดลงให้อยู่ในที่ของมัน Last step, push your chin back. Okay, now keeping that same position, ถ้าได้100 รอบเราเปลี่ยนจากแบบเนี้ย we are going to squat and sit down. Ready? ก็คือนั่งลงในท่าสควอตนะคะคุณGo ahead. มันเก่งก็ได้แล้วจะเก่งไงกระตุก Nice, nice. Okay. Now, this is what I want everyone to do. From here, relax. Okay. Now I want you to imagine in your mind that you're sitting at work. And you just remembered this posture seminar. So, we're going to go through the steps from when you're already sitting down. You're sitting down at work, you're in a bad position, typing on your computer. Then, ท่าไม่ดีนะคะอย่าไปเอาอย่างเขานะ okay, step 1, we're going to flex the glutes. Step 2, tight abs. Step 3, shoulders back and down. Step 4, head back. Nice. Good job, guys. Great job. Okay. So,
at work, every once in a while, get in this position and hold it while you work. ก็คือเขาก็บอกนะว่าให้พยายามแบบว่าคือนึกถึงเอาไว้นึกไว้ตลอดเวลาว่าเอ้ยเวลาเรานั่งเนี่ยควรจะนั่งให้ถูกท่านะเพราะว่าเราก็จะได้ไม่บาดเจ็บก็คือถ้าเราแบบว่าเอาไปก็พยายามดึงสติกลับมาแล้วก็กลับมานั่งท่าที่ถูกต้องเพราะว่าเราก็จะได้ดีที่สุดคือไม่ต้องทำมันจะไปจริงหรือไม่ต้อง Now, one other piece of advice for those who are a little bit more lazy is to change positions as much as you can while you're sitting. So, if this perfect position is a little bit difficult, the next best thing you can do is just to make sure while you're working, you're maybe changing position every once in a while, shifting around. ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าวิธีที่เขาแนะนำไปเนี่ยมันเป็นวิธีที่แบบดูแล้วรู้สึกเหมือนกับเอ้ยโทษทฤษฎีมากทำยากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีวิธีหนึ่งสำหรับคนที่เกียจก็คือนั่งแล้วให้เปลี่ยนขยับท่าบ่อยๆเปลี่ยนท่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่งอันนี้แล้วก็เปลี่ยนท่าไปอีกท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย Yeah, do it. It's a good workout. So, somebody named Kelly Starrett, who is considered maybe the #1 expert in the world on mobility, posture, everything like that. Somebody once asked him, Mr. Starrett, what is the best position for us to be in? And he said the best position is the next position. So constantly try to move as much as you can, change position as much as you can. Don't stay stagnant in the same spot for hours. ก็คือเขาบอกว่ามีตาคนหนึ่งนะคะเขาชื่อแคลรี่สตาร์เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มีคนถามเขาอยู่ตลอดว่าท่าไหนที่แบบว่าดีที่สุดสำหรับเราก็คือเขาบอกว่าตำแหน่งไหนที่ดีที่สุดสำหรับเราในการที่จะแบบว่าวางท่าทางต่างๆแคลรี่ตอบว่า next position is next position ก็คือท่าที่ดีที่สุดก็คือท่าที่เรากำลังจะทำต่อไปหมายถึงว่าเราจะต้องเปลี่ยนท่าอยู่ตลอดเวลาก็คือมันไม่มีท่าไหนดีที่สุดสำหรับเราแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไม่ให้แรงโน้มถ่วงเนี่ยมันกระทำต่อกระดูกและข้อของเราที่สุด All right. So, that covered prioritizing posture. Next up, we're going to be talking about performing self-maintenance on the body through stretches. ก็คือจบในส่วนของการจัดท่าทางแล้วเขาจะพูดถึงในส่วนต่อไปก็คือการดูแลร่างกายของเรานะคะ So, sorry about that. So, bad posture affects these 4 areas of the body the most. ก็คือเขาบอกว่าท่าทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีผลต่อสี่ส่วนของร่างกาย The neck, the shoulders, the lower back, and the hips. ก็คือ4อย่างที่เขาบอกก็คือมีคอไหล่แล้วก็หลังล่างแล้วก็สะโพกของเรา4อัน So now we're going to do together these exercises one by one so that you can remember them and do them on your own. เขาบอกว่าเขาจะสอนไปทีละขั้นนะคะเราจะได้จำได้แล้วกลับไปทำได้ดีที่บ้าน Okay, the first exercise is thoracic spine extension. And there are 2 ways to do it. ก็คืออันนี้เป็นท่ายืดกระดูกสันหลังนะคะเขาบอกว่าทำได้สองอย่าง The first way
places the foam roller in the middle of his back. And then he tries to touch the ground with his head. ก็คือเขาใช้โฟมโรลเลอร์แล้วก็เอาวางไว้ตรงหลังตรงกลางนะคะแล้วก็เนี่ยยืดหลังไปให้ไหล่ติดกับพื้นก็คือใช่เป็นการยืดกระดูกสันหลังลงไปค่อยๆทำนะคะพอแก๊งไปนี่ชิ้นส่วนหาลำบากอะไรนะคะ Yep. Before we do this, we need to do spread somewhere else before we do this. You can start with this one. This is a great one. Step by step. So this is okay to do อั before น you นี้ do เขา anything เขา for ไว้ your ขึ้น hands. ไปก่อนอันแรกเราจะใช้กระดูกสันหลัง ก็คือเขาบอกว่าก็คือไม่ต้องวอร์มก่อนอันนี้สามารถที่จะทำเป็นเหมือนกับการวอร์มร่างกายได้เลย Now, not everyone carries a foam roller with them everywhere they go. So we're going to show you a different way to do the same stretch. เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะถือไปได้ตลอดเขาจะบอกอีกวิธีหนึ่งที่มันสะดวกกว่า Okay, so you can use a wall or a desk for this alternative. ก็คือเขาบอกว่าใช้กำแพงหรือว่าใช้โต๊ะก็ได้ You're going to put your hands against the wall with a good forward lean. Then you are going to arch your back here and pinch those shoulders down. ก็คือเขาบอกว่าให้เอามือเนี่ยแปะกับกำแพงอะนะคะแล้วก็ก้มตัวไปข้างหน้าก้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยโดยที่ให้หลังเนี่ยพยายามโค้งหลังขึ้นแล้วปูดสะบัดขึ้น Thanks for your time. กดหลังลงแล้วปูดสะบัดขึ้น So, in this stretch, we're doing the reverse of the arch that we typically have when we're sitting. ก็คือเขาบอกว่าให้ทำคนละด้านกับหลังที่เราทำปกติเพราะปกติเราจะโค้งหลังเป็นรูปตัว C เขาจะให้เราเนี่ย So, ก็คือทำอีกทาง I want everyone to get up, find a spot on the wall, and we're going to hold this stretch for 2 minutes. เข้ากระดาษเร็วแม่มันจะใกล้เชียว Take one step back. เรื่องที่ชอบค่ะ เจ้าเอาครับ All right, starting in 5, 4, 3, 2, 1. Let's stretch. ไปเลยจ้ะยืดจ้ะ 3, 2, 1. Done. Nice work. All right, bring it on in for the next exercise. Okay. Next up, we're going to be targeting the hips. So, การยืดสะโพก there are a few ways to do this stretch as well. Most simple one, the one that we'll be doing together, is the standing lunge. ก็คือทำท่าล้างนั่นเองนะคะยืดสะโพกซ้ายขวาปกติเลย Going to get a nice big step, flex the glute, come down, arm up. Okay, and for this one, unlike yoga with the warrior pose, we're not going to have our foot here. We're going to have our foot here, flex the glute, and arm up. ก็คือเขาก็ทำท่าล้างปกติแหละค่ะก็คือก้าวขาไปยาวๆแล้วก็ย่อขาลงระวังอย่าให้หัวเข่าเลยไปข้างหน้าให้หัวเข่าเป็นตั้งฉากแล้วก็ระวังที่เท้าอย่าให้เท้าไปอย่างนี้นะคะให้เท้าเป็นแนวเดียวกับขาหน้าแล้วเสร็จแล้วก็ So
So when you raise your hand up, you are engaging the psoas muscle, which is a very deep muscle in your hip, which starts down here and attaches all the way up to your rib cage. ก็คือเขาบอกว่ามันจะมีกล้ามเนื้อเล็กๆตรงสะโพกตรงเนี้ยค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเรายกแขนเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะยืดซึ่งโดยปกติแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้ So, two great other ways to do this is with the couch stretch. So if I can kick one of you off for a second here. This is what the couch stretch looks like. So let's say you have your couch at home. Put one foot on the couch. Sit down here. Same thing. Flex the glute. And raise the arm. ก็คือเขาบอกว่ามีเก้าอี้โซฟานะคะตัวนี้ก็คือมันเป็นเก้าอี้โซฟาอยู่บ้านแล้วเสร็จแล้วก็คือเขาให้ทำท่าแบบเนี้ยแล้วก็ให้ยกขาให้เขาเดี๋ยวขาหน้าแขนขึ้นเปลี่ยนแขนเลยนะเปลี่ยนแขนขึ้น So with the couch stretch, it stretches that psoas even deeper. So this is a stronger stretch. Just follow up on how 1 minute each side. เขาบอกว่าข้างละ1 นาทีนะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อข้างละ1ปล่อยข้างละ1 Now a third way to do this is to use a wall. เขาบอกว่าวิธีที่3คือใช้กำแพง Put a foot up against the wall. Same thing. Flex the glute. หรือไปจ้ะ Arm up. That one is the strongest of the 3. ก็คือเขาบอกว่า3 ท่าอีกท่านี้โหดสุดแล้วอะค่ะก็แล้วแต่เอาเลือกท่าที่เหมาะกับเราเอาเท่าที่เราไหว But you can still get a great stretch with a standing lunge. And that's what we're all going to do right now. So let's do it. All right. Everyone, follow along with me. Step out with that left foot. ก้าวขาซ้ายออกมาค่ะขาซ้าย Now, flex the right glute. Flex the right glute. และเกณฑ์สมองข้างขวานะคะคุณ Now, let yourself sink down ค่อยๆหย่อนตัวลงค่ะค่อยๆย่อตัวลง and raise that right arm up. Nice job. Let's hold it for 1 minute. Nice work, nice work. You got it. Yeah, there you go. Nice work. 30 more seconds on this side. Guys, make sure you're flexing that glute still. Keep flexing that glute. Nice work. 10 more seconds here.